สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนชาไทย สูตรเค้กชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมเนื้อนุ่ม สูตรเค้กง่ายๆทำกินทำขาย พร้อมแนะนำกล่องบรรจุภัณฑ์อัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เริ่มแรกเรามาผสมผงชาไทยก่อนจะใช้ชาไทยตรามือนำนมไปอุ่นให้ร้อน จากนั้นเทผงชาไทยลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีเมื่อครบ5นาทีแล้วจะนำไปกรองโดยเทใส่ลงไปในที่กรองชาปิดฝาแล้วก็เทเอาแต่น้ำชาไทยออกมาได้น้ำชาไทยประมาณ40กรัมต่อไปเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงเริ่มจากการแยกไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวของเราก็จะได้ตีขึ้นง่ายแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมชาไทยน้ำเปล่าน้ำมันสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนราก็ได้จะใส่สีเพิ่มเพื่อความสวยงามด้วยก็ได้จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปให้ใส่แป้งและผงฟูร่อนแป้งและผงฟูผ่านกระชอนร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมของไข่แดงจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วขั้นตอนนี้แนะนำให้ทำด้วยความเร็วหากคนนานอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กเหนียวได้คนจนเข้ากันดีแล้วให้พักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาร่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อน้ำตาลทรายหมดแล้วให้เราตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางค่อนไปทางแข็งเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยตักแบ่งมาผสม 2-3 รอบแต่ละครั้งให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือจะใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเทคนิคที่ทำให้เค้กของเรานุ่มฟูคือการคนตะล่อมด้วยความเบามือแต่ต้องทำด้วยความรวดเร็วหากทำนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูเสร็จแล้วนำไปเทใส่ถาดจากไซส์ถาดขนาด 9x13 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดวางกระดาษรองอบลงไปจากนั้นเทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดปาดหน้าเค้กให้เรียบเนียนใช้ไม้ปลายแหลมหรือตะเกียบคนเพื่อไล่อากาศแล้วก็เคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบเพื่อไล่อากาศอีกครั้งเรียบร้อยแล้วก็นำเข้าอบทันทีอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ22นาทีอย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิในเตาอบไปด้วยนะคะเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากถาดแล้วก็นำไปประกอบกันได้เลยเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มมากมีกลิ่นหอมของชาไทยสีไม่ค่อยออกส้มเท่าไหร่เพราะแจ็คไม่ได้ใส่สีส้มไปตัดเค้กออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันปาดด้วยบัตเตอร์ครีมสูตรและวิธีทำบัตเตอร์ครีมเพื่อนๆสามารถดูได้จากคลิปเค้กชิฟฟ่อนมอคค่าที่ทำไปก่อนหน้าคลิปนี้ปาดบัตเตอร์ครีมแล้วก็นำเค้กอีกชิ้นหนึ่งมาวางด้านบนโดยวางให้เท่ากันแล้วก็ตัดขอบออกทั้ง4ด้านจากนั้นนำมาแบ่งเป็น2ส่วนละเท่ากันเสร็จแล้วก็นำมาตัดแบ่งอีกก็จะได้เป็นทั้งหมด8ส่วนจากนั้นนำมาตัดเป็นแนวทะแยงก็จะได้เค้กทั้งหมด16ชิ้นจะได้เป็นเค้กชิฟฟ่อนขนาดมินิสูตรเค้กชิฟฟ่อนชาไทยเนื้อนุ่มแต่ละชิ้นจะได้ขนาดประมาณ 5x6 เซนเนื้อเค้กนุ่มมากมีกลิ่นหอมของชาไทยจะทดลองใส่กล่องเบอร์ E20 ใส่ได้4ชิ้นพอดีตัวกล่องเป็นพลาสติกอย่างหนามีฝาปิดล็อกใส่ได้ทั้งแซนด์วิชและเค้กหรือจะใส่ขนมปังก็ได้
ใช้กล่องที่ปิดสนิทได้แบบนี้ก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของเค้กทำให้เค้กไม่แห้งขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเป็นเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ